เสียงขีปนาวุธแทรกผ่านอากาศเหนือท้องฟ้าอิหร่านพุ่งเป้าโจมตีอิสราเอลระบบป้องกันภัยทางอากาศทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธจากศัตรูเสียงระเบิดดังสนั่นทั่วกรุงเทลอาวีฟการโจมตีตอบโต้กันตลอด1 สัปดาห์สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อการเมืองและดุลอำนาจในตะวันออกกลางอิสราเอลเปิดปฏิบัติการสิงโตผงาดโจมตีพื้นที่หลายจุดของอิหร่านปลิดชีพนายทหารระดับสูงและนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ชั้นนำไม่ต่ำกว่า20 คน One is the nuclear weapons capability, and we saw that at the moment Iran has enough enriched uranium to produce 9, just imagine 9 nuclear bombs. At the same time, parallel path that Iran has been taking, Iran has been developing long-range ballistic missiles and hypersonic missiles, according to what they say themselves. What their program has been is to produce around 3,000 missiles a year, and their target was to reach 10,000 long-range ballistic missiles in 3 years. The third one is terrorism, and Iran has been known as the largest state-sponsored terrorist country in the world, supporting what they called a belt of fire around Israel, with all their proxy organizations, starting with the Hamas and Islamic Jihad in the Gaza Strip, Hezbollah in Lebanon, the Shia militias in Syria and Iraq, the Houthis in Yemen, and of course, Iran itself. When we see all of those parallel, when we see the nuclear capabilities, the long-range missiles, and support of terrorism, this is why at this time we felt that this is an act of self-defense. This is the point that if we do not act, it might be too late to do something later. So we interpret such an act of aggression as a continuation of that aggression, because nobody in the world is stopping that. And the Israeli regime is supported by United States. United States is superpower. เป้าหมายการโจมตีของอิสราเอลพุ่งเป้าไปยังโครงการนิวเคลียร์อิหร่านที่ตั้งอยู่กระจัดกระจายทั่วประเทศครับครอบคลุมไปถึงโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมในเมืองนาธานส์ด้วยปฏิบัติการโจมตีในครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายให้อาคารบนดินและระบบจ่ายไฟจนอาจจะส่งผลกระทบต่อเครื่องหมุนเหวี่ยงเสริมสมรรถนะยูเรเนียมได้นะครับขณะที่โรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดเป็นโรงงานนิวเคลียร์ที่มีความปลอดภัยมากที่สุดครับเนื่องจากสร้างลึกเข้าไปในภูเขาเพื่อป้องกันการโจมตีทางอากาศรายงานระบุว่าโรงงานแห่งนี้มีเครื่องหมุนเหวี่ยงเสริมสมรรถนะยูเรเนียมประมาณ 3,000 เครื่องท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนานะครับมีเพียงระเบิดเจาะทำลายบังเกอร์อนุภาคทำลายล้างสูงหรือบังเกอร์บัสเตอร์น้ำหนัก 30,000 ปอนด์ที่สามารถเจาะทะลุทะลวงพุ่งไปถึงเป้าหมายได้และเครื่องบิน B-2 ของสหรัฐเท่านั้นที่สามารถบรรทุกระเบิดชนิดนี้ได้ทำให้อิสราเอลต้องการโน้มน้าวให้สหรัฐกระโจนเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ด้วยขณะเดียวกันอิสราเอลก็หันมาใช้วิธีการแทรกซึมเข้าไปในอิหร่านด้วยครับคลิปวิดีโอปฏิบัติการของสายลับมอสซาดที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักถูกอิสราเอลเผยแพร่ออกมาในวันแรกของการโจมตีมอสซาดระบุว่าเจ้าหน้าที่แทรกซึมเข้าไปในดินแดนอิหร่านติดตั้งระบบโจมตีที่ออกแบบมาเพื่อทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านในภารกิจลับที่วางแผนกันมานานนับปีปฏิบัติการดังกล่าวครอบคลุมถึงการสร้างฐานปล่อยโดรนโจมตีที่ลักลอบขนเข้าไปในอิหร่านก่อนหน้านี้การประจำการอาวุธใกล้กับจุดยิงขีปนาวุธทางตอนกลางของประเทศการซุกซ่อนอาวุธเอาไว้ในยานพาหนะพลเรือนหลายคันที่จอดอยู่ตามจุดต่างๆก่อนที่จะสั่งโจมตีจากระยะไกลเมื่อกองทัพอิสราเอลเริ่มเปิดปฏิบัติการถล่มอิหร่านแผนการของอิสราเอลทำลายขีดความสามารถการป้องกันภัยทางอากาศและจำกัดการโจมตีโต้กลับของอิหร่านปฏิบัติการนี้ใช้เจ้าหน้าที่มอสซาดทั้งในอิหร่านและสำนักงานใหญ่ในกรุงเทลอาวีฟหลายร้อยคนรวมถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษในอิหร่านที่ทำงานให้มอสซาดด้วยตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา
อิหร่านได้ยกระดับการกวาดล้างสายลับอิสราเอลมีผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมตัวไปแล้วหลายสิบคนกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่านระบุว่าสามารถโจมตีหน่วยข่าวกรองทหารและศูนย์ปฏิบัติการของมอสซาดได้ขณะที่ทูตอิหร่านประจำประเทศไทยยืนยันว่าอิหร่านไม่ต้องการแสวงหาอาวุธนิวเคลียร์ In terms of NPT, Article 4, each country, no matter, NPT, the countries divided to those haves and those have not. We are among the members of the countries that committed ourselves not to have nuclear weapon. But in terms of Article 4 of the NPT, each country is free to develop research and the use of nuclear weapon for peaceful energy. Nuclear weapon energy is a clean energy and has got a lot of different dimensions for use. And to tell you about the enrichment, there is no rule in the NPT prohibiting any country to enrich uranium in a level. Enrich uranium in 60%, it is not against the NPT. They have accelerated the production of enriched uranium in the past 3 months, and they now have enough enriched uranium, 60% on the level that is very high. And you ask yourself, what for? Iran is a country that is very rich in natural resources, and if you need the nuclear capability for peaceful means, as the Iranians are claiming, why do you enrich it to 60%? การโจมตีของอิสราเอลที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้น่าจะมีน้ำหนักไม่น้อยในการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับและท่ามกลางการใช้อาวุธเข้าห้ำหั่นกันคนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดหนีไม่พ้นพลเรือนของทั้งสองประเทศที่บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากตลอดหลายวันที่ผ่านมา